ทุกคนคะ วันนี้ฉันจะเล่าถึงจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตวัยเกษียณของฉัน เรื่องราวที่ทำให้สวนผลไม้ของฉันจากแห้งแล้งกลายเป็นเขียวชอุ่ม และหัวใจที่เคยหนักอึ้งก็เบ่งบานเหมือนดอกไม้ ฉันชื่อปวีณา อายุ60 กว่าปีแล้ว แต่เชื่อไหมคะว่าชีวิตตอนนี้ของฉันเหมือนเพิ่งเริ่มต้นใหม่ ทุกอย่างเริ่มจากสิ่งที่ฉันเรียกว่ากฎทองคำ อยากรู้ไหมคะว่ามันคืออะไร ตามฉันมาเลยค่ะ ย้อนไปเมื่อ5 ปีก่อน ชีวิตของฉันเหมือนสวนมะม่วงที่แห้งเหือด ฉันมีสวนผลไม้เล็กๆในหมู่บ้าน แต่ต้นมะม่วงออกผลน้อย ลูกค้าหายหน้า รายได้แทบไม่มี ฉันตื่นเช้ามาด้วยความกังวล คิดวนไปวนมาว่าจะเอาเงินจากไหนมาจ่ายหนี้ หรือซื้อของใช้ในบ้าน ฉันรู้สึกเหมือนติดอยู่ในหลุม มองไม่เห็นแสงสว่าง เพื่อนบ้านบางคนบอกว่าปวีณา อายุขนาดนี้แล้ว จะไปสู้ทำไม คำพูดนั้นเหมือนลมเย็นที่พัดผ่าน แต่แทนที่จะสดชื่น มันกลับทำให้ใจฉันหนาว วันหนึ่ง ฉันเดินไปตลาดในหมู่บ้าน เจอป้าสมจิต เพื่อนบ้านที่ทุกคนรู้จักว่าเป็นคนมองโลกในแง่ดี ป้าสมจิตมองหน้าฉันแล้วถามว่าปวีณา ทำไมหน้าตาดูเหมือนแบกโลกทั้งใบไว้ ฉันยิ้มแห้งๆเล่าถึงส่วนที่ไม่ดีขึ้น นี้ที่เพิ่มขึ้น และความรู้สึกที่เหมือนหมดหวัง ป้าสมจิตฟังเงียบๆแล้วยิ้มกว้าง บอกว่าชีวิตเหมือนสวน ถ้าเธอรดน้ำด้วยความกลัว มันก็จะแห้ง แต่ถ้าเธอรดด้วยความหวัง มันจะเขียว คำพูดนั้นเหมือนจุดไฟในใจฉัน ป้าสมจิตแนะนำให้ฉันรู้จักกับกฎทองคำ มันไม่ใช่ของวิเศษหรือยาวิเศษ แต่เป็นวิธีคิดและการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนทุกอย่าง กฎทองคำข้อแรกคือ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต มาจากพลังงานที่เราส่งออกไป ถ้าฉันคิดลบ กลัว หรือโทษตัวเอง ฉันจะดึงดูดสิ่งแย่ๆเข้ามา แต่ถ้าฉันคิดบวก มองเห็นโอกาส และเชื่อว่าฉันสมควรมีชีวิตที่ดี สิ่งดีๆจะตามมา ฉันฟังแล้วรู้สึกเหมือนมีคนเปิดหน้าต่างในห้องที่มืดมิด ฉันเริ่มฝึกกฎทองคำจากสิ่งเล็กๆทุกเช้า ฉันยืนหน้ากระจก พูดกับตัวเองว่าปวีณา เธอแข็งแกร่ง เธอจะทำให้สวนนี้เขียวชอุ่ม ตอนแรกฉันรู้สึกเขิน เหมือนคุยกับตัวเองในละคร แต่พอทำไปทุกวัน ฉันเริ่มเชื่อคำพูดนั้น ใจฉันเริ่มเบาขึ้น ฉันยังเขียนเป้าหมายลงสมุด เช่น สวนของฉันจะมีลูกค้าประจำ หรือฉันจะมีเงินเก็บภายใน1 ปี การเขียนทำให้ฉันเห็นภาพชัดเจน เหมือนวาดแผนที่ให้ชีวิต ฉันยังนึกภาพสวนผลไม้ที่เขียวชอุ่มในใจ ทุกคืนก่อนนอน ฉันหลับตา จินตนาการว่าต้นมะม่วงออกผลเต็มต้น ลูกค้ามาซื้ออย่างคึกคัก และฉันยิ้มกว้างด้วยความสุข การนึกภาพแบบนี้เหมือนปลูกเมล็ดพันธุ์ในใจ มันทำให้ฉันตื่นเช้ามาด้วยพลัง พร้อมลงมือทำ ฉันเริ่มดูแลสวนดีขึ้น รดน้ำทุกวัน ตัดกิ่งที่แห้ง และหาความรู้จากเพื่อนบ้าน ฉันจำได้ว่าป้าสมจิตบอกว่า ทุกการกระทำเล็กๆ คือเมล็ดที่เธอหว่านคำนั้นทำให้ฉันไม่ยอมแพ้ ลองนึกถึงชีวิตของคุณตอนนี้สิคะ มีอะไรที่คุณอยากเปลี่ยนบ้าง อาจจะเป็นเรื่องเงิน สุขภาพ หรือความสัมพันธ์ ลองหยิบปากกามา เขียนเป้าหมาย1 อย่างที่อยากทำให้สำเร็จ เช่น ฉันจะมีสุขภาพดีขึ้น หรือฉันจะมีเงินเก็บ แล้วลองพูดกับตัวเองหน้ากระจกทุกวัน คุณจะรู้สึกถึงพลังที่เริ่มก่อตัวในใจ
มันเหมือนจุดไฟเล็กๆที่จะลุกโชนในไม่ช้ากฎทองคำไม่ได้เปลี่ยนสวนของฉันในชั่วข้ามคืนแต่เหมือนรดน้ำต้นไม้ต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอวันหนึ่งฉันสังเกตว่าต้นมะม่วงเริ่มออกดอกมากขึ้นลูกค้าเก่าที่หายไปเริ่มกลับมามีคนจากหมู่บ้านข้างๆมาซื้อผลไม้รายได้เริ่มดีขึ้นฉันจำได้ว่าวันนั้นฉันยืนมองสวนน้ำตาไหลออกมาแต่เป็นน้ำตาแห่งความสุขฉันรู้สึกเหมือนจักรวาลกำลังบอกว่าปวีณาเธอทำได้นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในส่วนต่อไปฉันจะเล่าถึงช่วงที่ฉันเริ่มลงมือทำตามกฎทองคำอย่างจริงจังการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสวนและในใจและวิธีที่ฉันใช้พลังงานในใจให้เกิดผลตามฉันมาดูกันค่ะว่ากฎทองคำนี้พาฉันไปได้ไกลแค่ไหนทุกคนคะหลังจากที่ฉันได้รู้จักกฎทองคำจากป้าสมจิตชีวิตของฉันเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เริ่มงอกฉันตื่นเต้นเหมือนเด็กที่เห็นต้นกล้าแรกในสวนส่วนนี้ฉันจะเล่าถึงจุดเปลี่ยนที่ทำให้สวนผลไม้และใจของฉันเริ่มเขียวชอุ่มมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ทุกก้าวที่ฉันเดินเหมือนหว่านเมล็ดแห่งความหวังตามฉันมาดูกันค่ะตอนที่ฉันเริ่มฝึกกฎทองคำฉันรู้สึกเหมือนคนที่หัดเดินใหม่ขาแข้งสั่นแต่ใจอยากไปให้ถึงฉันเริ่มจากพูดคำยืนยันทุกเช้ายืนหน้ากระจกในห้องนอนเล็กๆบอกตัวเองว่าปวีณาสวนของเธอจะเขียวชอุ่มเธอจะมีลูกค้าประจำตอนแรกฉันหัวเราะตัวเองรู้สึกเหมือนเล่นละครแต่พอทำไปสัปดาห์ฉันเริ่มรู้สึกถึงพลังในใจมันเหมือนมีไฟเล็กๆลุกขึ้นฉันยังเขียนเป้าหมายลงสมุดทุกคืนสมุดเล่มนั้นกลายเป็นเพื่อนสนิทฉันเขียนว่าฉันจะมีเงินเก็บ10,000 บาทใน6 เดือนหรือสวนของฉันจะมีมะม่วงหวานที่ทุกคนชื่นชอบการเขียนทำให้ฉันเห็นภาพชัดเจนเหมือนวาดฝันไว้บนกระดาษฉันยังนึกภาพสวนที่เต็มไปด้วยต้นมะม่วงเขียวขจีลูกค้ามาซื้อด้วยรอยยิ้มการนึกภาพก่อนนอนทำให้ฉันหลับฝันดีและตื่นมาด้วยพลังแต่การเปลี่ยนใจอย่างเดียวไม่พอฉันต้องลงมือทำฉันเริ่มดูแลสวนอย่างจริงจังตื่นเช้ามารดน้ำต้นไม้ทุกวันตัดกิ่งที่แห้งและใส่ปุ๋ยที่เรียนรู้จากเพื่อนบ้านฉันจำได้ว่าวันหนึ่งฉันเหนื่อยจนเมื่อยไปทั้งตัวนั่งพักใต้ต้นมะม่วงมองดูหยดเหงื่อที่หยดลงดินแล้วบอกตัวเองว่าปวีณานี่คือเมล็ดที่เธอหว่านคำนั้นทำให้ฉันยิ้มได้ฉันยังหาความรู้เพิ่มไปคุยกับลุงประยงเพื่อนบ้านที่สวนของเขาเขียวชอุ่มลุงบอกว่าต้องรักดินก่อนดินดีต้นไม้ถึงโตฉันเลยลองใส่ปุ๋ยหมักและปลูกพืชคลุมดินอย่างถั่วเพื่อรักษาความชุ่มชื้นตอนแรกฉันกลัวทำผิดแต่ลุงประยงยิ้มบอกว่าผิดได้แค่ลองใหม่คำนั้นทำให้ฉันกล้าทดลองผ่านไป2 เดือนสวนของฉันเริ่มเปลี่ยนต้นมะม่วงออกดอกมากขึ้นฉันตื่นเต้นเหมือนเห็นลูกเกิดฉันยังลองปลูกกล้วยคู่กับมะม่วงตามที่ลุงประยงแนะนำเพราะกล้วยช่วยบังลมและให้ร่มเงาฉันเริ่มเห็นผลลูกค้าเก่าที่หายไปเริ่มกลับมามีคนจากตลาดในตัวเมืองมาซื้อวันหนึ่งมีลูกค้าบอกว่ามะม่วงของป้าปวีณาหวานฉ่ำไม่เหมือนที่อื่นฉันยิ้มจนแก้มปริกฎทองคำยังสอนฉันถึงการดูแลใจฉันเริ่มจัดบ้านให้โล่งทิ้งของที่ไม่ใช้เหมือนจัดระเบียบความคิดฉันเลิกฟังคนที่บ่นหรือนินทา
หันไปคุยกับคนที่ให้พลังบวกอย่างป้าสมจิตที่มักพูดว่าใจของเธอคือดินใส่อะไรลงไปมันจะงอกแบบนั้นฉันเลยเลือกใส่ความหวังและความเชื่อลงไปฉันยังฝึกนั่งเงียบๆทุกเย็นใต้ต้นมะม่วงใหญ่หายใจลึกๆปล่อยความกังวลให้ลอยไปกับลมการนั่งเงียบทำให้ฉันได้ยินเสียงในใจเสียงที่บอกว่าปวีณาเธอทำได้มันเหมือนชาร์จพลังให้ฉันเริ่มรู้สึกว่าไม่ต้องวิ่งตามความสำเร็จแต่แค่เดินไปด้วยใจที่มั่นคงลองนึกถึงสิ่งที่คุณอยากเปลี่ยนในชีวิตสิคะอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆเช่นอยากตื่นเช้ามาด้วยความสดชื่นหรือเรื่องใหญ่เช่นอยากมีรายได้เพิ่มลองเริ่มจากพูดคำยืนยันหน้ากระจกเช่นฉันจะมีพลังทุกวันหรือเขียนเป้าหมายลงสมุดคุณจะรู้สึกถึงเมล็ดพันธุ์ที่เริ่มงอกในใจฉันยังลองทำสิ่งใหม่ๆเช่นขายมะม่วงในกลุ่มไลน์ของหมู่บ้านตอนแรกฉันกลัวไม่มีคนซื้อแต่พอโพสต์รูปมะม่วงมีคนสั่งมา5 กิโลได้เงินมา300 บาทฉันดีใจจนตัวสั่นไม่ใช่เพราะเงินเยอะแต่เพราะรู้สึกว่าสิ่งที่ทำมีคนเห็นค่าฉันเริ่มมั่นใจมากขึ้นวันหนึ่งฉันนั่งมองสวนที่เริ่มเขียวดอกมะม่วงบานเต็มต้นลูกค้ามาซื้อมากขึ้นฉันรู้สึกเหมือนจักรวาลกำลังยิ้มให้ป้าสมจิตเดินมาหาบอกว่าเห็นไหมกฎทองคำมันทรงพลังฉันพยักหน้าน้ำตาคลอเพราะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เริ่มจากใจของฉันเองแต่ชีวิตไม่ได้ง่ายขนาดนั้นฉันเจอบททดสอบใหญ่พายุที่พัดมาทำลายสวนและความกลัวที่เกือบทำให้ฉันยอมแพ้ในส่วนต่อไปฉันจะเล่าถึงวันที่ทุกอย่างพังทลายและฉันก้าวข้ามมันมาได้ยังไงตามฉันมาดูกันค่ะเอาล่ะทุกคนถึงจุดที่เรื่องราวของฉันเริ่มเข้มข้นแล้วค่ะหลังจากที่ฉันเริ่มฝึกกฎทองคำพูดคำยืนยันเขียนเป้าหมายนึกภาพสวนผลไม้ที่เขียวชอุ่มชีวิตของฉันเหมือนมีแสงสว่างเงินจากสวนเริ่มไหลเข้ามาลูกค้ามากขึ้นใจฉันเริ่มเบาขึ้นแต่ชีวิตมันไม่ใช่สวนมะม่วงที่ออกผลหวานทุกฤดูนะคะจักรวาลเหมือนอยากทดสอบฉันว่าฉันจะยึดมั่นในกฎทองคำได้แค่ไหนวันนี้ฉันจะเล่าให้ฟังถึงวันที่พายุพัดมาทำลายทุกอย่างและฉันเกือบยอมแพ้แต่สุดท้ายก้าวข้ามมันมาได้ยังไงย้อนไปเมื่อ4 ปีก่อนสวนผลไม้ของฉันกำลังไปได้สวยลูกค้าประจำเพิ่มขึ้นรายได้เริ่มมั่นคงฉันคิดว่านี่แหละชีวิตที่ฉันฝันแต่แล้ววันหนึ่งฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันลมแรงจนต้นมะม่วงที่ฉันดูแลมาหลายปีล้มไปเกือบครึ่งสวนผลไม้ที่พร้อมเก็บขายร่วงเกลื่อนพื้นฉันเดินไปดูสวนตอนเช้าเห็นกิ่งไม้หักระเนระนาดใจมันเหมือนถูกบีบแน่นรู้สึกเหมือนจักรวาลกำลังเล่นตลกกับฉันนั่งลงตรงโคนต้นมะม่วงที่ล้มร้องให้จนตาบวมเงินที่เก็บไว้ต้องเอาไปซ่อมแซมสวนซื้อต้นไม้ใหม่นี่เริ่มก่อตัวเหมือนเมฆฝนที่มืดครึ้มฉันถามตัวเองว่าปวีณากฎทองคำที่เธอเชื่อมันใช้ได้จริงหรือมันแค่เรื่องเพ้อฝันความสงสัยเริ่มกัดกินใจฉันเกือบโยนสมุดเป้าหมายทิ้งเกือบเลิกพูดคำยืนยันเพราะตอนนั้นรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์แต่ในความมืดมิดนั่นแหละค่ะมีเสียงเล็กๆในใจบอกว่าปวีณาอย่ายอมแพ้นี่คือบทเรียนไม่ใช่จุดจบฉันนั่งนิ่งๆหายใจลึกๆนึกถึงสิ่งที่เรียนรู้จากกฎทองคำ
ว่าทุกอย่างในชีวิตเกิดจากพลังงานที่เราส่งออกไป ถ้าฉันจมอยู่กับความกลัว ความสิ้นหวัง ฉันจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามา แต่ถ้าฉันเลือกมองว่าทุกปัญหาคือโอกาส ฉันจะเห็นทางออก ลองนึกถึงปัญหาที่คุณเคยเจอในชีวิตสิคะ อาจจะเป็นเรื่องเงิน ครอบครัว หรือสุขภาพ ลองนึกในใจตอนนี้ แล้วบอกตัวเองว่า ปัญหานี้คือครูของฉัน รู้สึกถึงพลังที่เริ่มเปลี่ยนในใจบ้างไหมคะ การเปลี่ยนมุมมองนี่แหละ คือกุญแจที่ช่วยฉันก้าวต่อไป ฉันเริ่มทบทวนตัวเอง พบว่าลึกๆยังมีความกลัวฝังอยู่ กลัวล้มเหลว กลัวจน กลัวว่าเงินที่เสียไปจะไม่กลับมา ความกลัวเหล่านี้เหมือนรากวัชพืชที่ฝังลึกในสวนใจ ฉันตัดสินใจกำจัดมัน เริ่มฝึกการปล่อยวาง ทุกเย็น ฉันนั่งเงียบๆใต้ต้นมะม่วงที่ยังยืนอยู่ หายใจลึกๆ บอกตัวเองว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อสอนฉัน ฉันยอมรับ และพร้อมก้าวต่อไป การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เหมือนปลดปล่อยตัวเองจากความหนักหน่วงในใจ ฉันยังฝึกการให้อภัย ฉันให้อภัยตัวเองที่เคยตัดสินใจผิด เช่นซื้อต้นไม้พันธุ์ใหม่ที่ไม่เหมาะกับดินในสวนทำให้เสียเงินเปล่าๆ ฉันเลิกโทษตัวเอง มองว่ามันคือบทเรียน ฉันยังให้อภัยคนอื่นด้วย มีครั้งหนึ่ง เพื่อนบ้านที่ฉันไว้ใจยืมเงินไป แล้วเขาไม่คืนตามสัญญา ฉันเคยโกรธมาก แต่ตัดสินใจปล่อยวาง บอกตัวเองว่า เงินนั้นสอนให้ฉันระวังมากขึ้น ฉันเลือกไม่เก็บความโกรธ การให้อภัยเหมือนลมเย็นที่พัดผ่านทำให้ใจฉันเบาขึ้น ถ้ามีเรื่องค้างอยู่ในใจคุณ ลองนึกถึงมัน แล้วพูดในใจว่า ฉันให้อภัย และปล่อยวาง รู้สึกถึงความเบาในใจบ้างไหมคะ ลองทำดูนะคะ มันเหมือนตัดกิ่งไม้แห้งออกจากสวนใจ เปิดทางให้ต้นไม้ใหม่เติบโต สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นหลังจากฝึกปล่อยวางและให้อภัย ฉันเริ่มเห็นโอกาสใหม่ๆ วันหนึ่งฉันไปตลาด บังเอิญเจอกลุ่มเกษตรกรที่ทำสวนแบบผสมผสาน เขาสอนว่าการปลูกพืชหลายชนิด เช่นมะม่วงคู่กับกล้วย หรือพืชสมุนไพร ช่วยให้ดินแข็งแรง ลดความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติ ฉันลองทำตาม สวนเริ่มฟื้นตัว ต้นไม้ใหม่เริ่มออกผล รายได้ค่อยๆกลับมา แต่ที่สำคัญกว่าเงิน คือความสงบในใจ ฉันไม่ต้องตื่นเช้ามาด้วยความกังวลเหมือนก่อน ฉันรู้สึกว่าชีวิตวัยเกษียณไม่ได้มีไว้แค่ทำงานหนัก แต่มันคือโอกาสเรียนรู้และเติบโต วันหนึ่งฉันนั่งมองสวนที่เริ่มเขียวชอุ่ม น้ำตาไหลออกมา แต่คราวนี้ไม่ใช่น้ำตาเสียใจ มันคือน้ำตาขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันไม่ยอมแพ้ ขอบคุณที่จักรวาลส่งบทเรียนมาให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ฉันอยากเล่าเรื่องป้าสมจิตเพิ่ม ป้าคนนี้ที่จุดประกายกฎทองคำ วันหนึ่งป้าบอกว่า ปวีณา ชีวิตเหมือนสวน บางวันฝนตก บางวันแดดออก แต่ถ้าเธอดูแลดินในใจให้ดี สวนนั้นจะทนได้ทุกฤดู คำพูดนี้ทำให้ฉันเข้าใจว่า อุปสรรคคือส่วนหนึ่งของการเดินทาง กฎทองคำไม่ได้สัญญาว่าชีวิตจะง่าย แต่มันให้พลังในการก้าวข้าม ฉันยังจำเรื่องลุงประยง เพื่อนบ้านที่เคยเจอปัญหาคล้ายฉัน ลุงเล่าว่าเมื่อหลายปีก่อน สวนของลุงเจอโรคระบาด ต้นไม้ตายเกือบทั้งหมด ลุงเกือบขายที่ดินทิ้ง แต่ลุงตัดสินใจลองใหม่ เรียนรู้วิธีใหม่ๆ และบอกตัวเองว่า ฉันจะไม่ยอมให้ปัญหามากำหนดชีวิต วันนี้สวนของลุงกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ให้เกษตรกรรุ่นใหม่ เรื่องของลุงทำให้ฉันเห็นว่า
ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ เราก็เริ่มใหม่ได้เสมอ ทุกคนเคยเจอพายุในชีวิตบ้างไหมคะ อาจจะเป็นวันที่รู้สึกว่าทุกอย่างพังทลาย ลองมองพายุนั้นเป็นครู ถามตัวเองว่า มันสอนอะไรฉัน แล้วลองเขียนคำตอบลงในสมุด คุณจะแปลกใจว่าปัญหามักซ่อนโอกาสไว้ ลองทำดูนะคะ มันจะช่วยให้เห็นแสงสว่างในวันที่มืดมิด ในส่วนต่อไป ฉันจะเล่าถึงผลลัพธ์ที่ได้จากการยึดมั่นในกฎทองคำว่ามันเปลี่ยนสวนผลไม้และชีวิตวัยเกษียณของฉันให้เป็นมากกว่าที่เคยฝันไว้ได้ยังไง และจะแชร์วิธีที่ฉันใช้รักษาพลังงานในใจให้สดชื่น ตามฉันมาดูกันค่ะ ทุกคนคะ ถึงตอนที่ฉันจะเล่าถึงผลลัพธ์จากการยึดมั่นในกฎทองคำแล้วค่ะ จากวันที่สวนผลไม้ของฉันแห้งแล้ง เงินในกระเป๋ารั่วไหล วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปสวนของฉันกลายเป็นแหล่งรายได้ที่มั่นคง และใจของฉันเต็มไปด้วยความสุข ฉันจะเล่าให้ฟังว่ากฎทองคำเปลี่ยนชีวิตวัยเกษียณของฉันยังไง และฉันรักษาพลังงานในใจให้สดชื่นได้อย่างไร ตอนที่ฉันเริ่มฝึกกฎทองคำ ฉันไม่คิดว่ามันจะพาฉันมาไกลขนาดนี้ ฉันเริ่มจากพูดคำยืนยันหน้ากระจก เขียนเป้าหมายทุกคืน นึกภาพสวนที่เขียวชอุ่ม ตอนแรกเหมือนเล่นๆ แต่พอทำต่อเนื่อง ใจของฉันเริ่มเปลี่ยน ฉันเชื่อว่าฉันสมควรมีชีวิตที่ดี และจักรวาลเหมือนได้ยิน มันเริ่มส่งโอกาสมาให้ วันนี้สวนผลไม้ของฉันมีลูกค้าประจำจากในหมู่บ้านและตัวเมือง ร้านค้ามารับผลไม้ถึงสวน ฉันไม่ต้องวิ่งไปขายที่ตลาดทุกวัน รายได้จากสวนมากพอให้ฉันมีเงินเก็บ ซื้อของที่อยากได้ และช่วยเหลือครอบครัว วันหนึ่ง หลานสาวบอกว่า ย่าปวีนาสวนย่าสวยเหมือนในฝัน คำพูดนั้นทำให้ฉันยิ้มจนแก้มปริ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือความภูมิใจที่ฉันสร้างบางอย่างที่มีคุณค่า สิ่งที่เปลี่ยนมากกว่าเงินคือใจของฉัน สมัยก่อน ฉันตื่นเช้าด้วยความเครียด คิดแต่เรื่องนี้ แต่ตอนนี้ ฉันตื่นมาด้วยความขอบคุณ ขอบคุณที่ยังมีแรงรดน้ำต้นไม้ ขอบคุณที่มีลูกค้ามารับผลไม้ ขอบคุณที่ชีวิตให้โอกาสเริ่มใหม่ในวัย60 กว่า กฎทองคำสอนว่า ความสุขไม่ได้มาจากเงิน แต่มันมาจากการมองเห็นความอุดมสมบูรณ์รอบตัว ลองนึกถึงสิ่งที่คุณขอบคุณในชีวิตตอนนี้สิคะ อาจจะเป็นรอยยิ้มของคนในครอบครัว หรือแสงแดดยามเช้า ลองนึกในใจตอนนี้เลย คุณรู้สึกถึงความอบอุ่นในใจบ้างไหมคะ การขอบคุณเหมือนรดน้ำต้นไม้ในใจ ทำให้เราเห็นว่าชีวิตมีของขวัญซ่อนอยู่ทุกวัน ฉันรักษาพลังงานในใจด้วยวิธีง่ายๆ ทุกเช้า ฉันใช้เวลา10 นาทีนั่งเงียบๆ หลับตา หายใจลึกๆ นึกถึงสิ่งดีๆ ที่อยากให้เกิดในวันนั้น ฉันเรียกมันว่า การตั้งใจดี มันเหมือนตั้งเข็มทิศให้ใจ ช่วยให้ฉันเริ่มมันด้วยพลังบวก ฉันยังชอบฟังเพลงที่ทำให้รู้สึกมีพลัง เช่น เพลงลูกทุ่งเก่าๆที่ร้องถึงความหวัง ฟังแล้วรู้สึกเหมือนมีเพื่อนมาชวนเต้น ลองหาเพลงที่ทำให้คุณรู้สึกมีพลังสิคะ อาจจะเป็นเพลงลูกทุ่ง หรือเพลงที่คุณชอบ เปิดฟังตอนเช้า คุณจะรู้สึกเหมือนมีพลังงานดีๆไหลเข้ามา ลองดูนะคะ มันง่ายแต่ทรงพลัง ฉันเลือกอยู่กับคนที่ให้พลังบวก ฉันเลิกคบคนที่ชอบบ่น แล้วหันไปคุยกับคนที่ทำให้ฉันมีแรง เช่น ป้าสมจิตที่แชร์เรื่องดีๆ หรือลุงประยงที่เล่าเรื่องสวนด้วยรอยยิ้ม คนที่เราอยู่ด้วยเหมือนน้ำที่รดสวนใจ ถ้าอยู่กับคนที่เต็มไปด้วยความหวัง สวนของเราจะเขียวชอุ่ม ฉันเลิกดูข่าวที่ทำให้กังวล
หันมาอ่านหนังสือที่ให้แรงบันดาลใจ เช่น เรื่องราวของคนที่ฝ่าฟันอุปสรรค หนังสือเหล่านี้เหมือนปุ๋ยชั้นดี ช่วยให้ใจแข็งแรง มีเล่มหนึ่งบอกว่า ชีวิตวัยเกษียณคือโอกาสที่สองในการสร้างฝัน ประโยคนั้นทำให้ฉันรู้สึกว่า อายุ60 กว่าปีไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้น กฎทองคำสอนฉันถึงพลังของการให้ ฉันเริ่มแบ่งปันผลไม้ให้เพื่อนบ้านที่ลำบาก บางครั้งแถมมะม่วงให้ลูกค้า ฉันพบว่ายิ่งให้ ใจยิ่งเต็ม ครั้งหนึ่ง ฉันเอามะม่วงไปให้โรงเรียนในหมู่บ้าน เด็กๆวิ่งมาขอบคุณ เรียกฉันว่า ย่าปวีณาใจดี รอยยิ้มของเด็กๆทำให้ฉันรู้สึกว่าชีวิตมีค่ามากกว่าที่เคยคิด ทุกคนเคยรู้สึกไหมคะว่าการให้เล็กๆน้อยๆทำให้ใจเต็ม ลองหาโอกาสให้อะไรสักอย่างวันนี้สิคะ อาจจะเป็นคำพูดดีๆ หรือของเล็กๆ คุณจะรู้สึกถึงพลังที่ไหลกลับมา ลองดูนะคะ มันเหมือนหว่านเมล็ดความสุขในสวนใจ ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากกฎทองคำคือ ฉันรู้สึกว่าเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด สมัยก่อน ฉันคิดว่าวัยเกษียณคือการรอวันเวลาผ่านไป แต่ตอนนี้ ฉันรู้สึกเหมือนเด็กสาวที่เต็มไปด้วยความฝัน ฉันเริ่มวางแผนทำสวนให้ใหญ่ขึ้น อาจเปิดร้านน้ำมะม่วงปั่นเล็กๆในหมู่บ้าน ชีวิตยังมีอะไรรอให้ฉันค้นหาอีกเยอะ วันหนึ่ง หลานสาวบอกว่า ย่า หนูอยากเป็นแบบย่า ไม่ยอมแพ้ และยิ้มได้ทุกวัน คำพูดนั้นทำให้ฉันรู้ว่า กฎทองคำไม่ได้เปลี่ยนแค่ชีวิตฉัน แต่เป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบตัว ฉันหวังว่าการแชร์เรื่องราวของฉันจะเป็นเมล็ดพันธุ์ในใจคุณ ช่วยให้เห็นว่า ชีวิตวัยเกษียณยังมีโอกาสมากมายรออยู่ ในส่วนต่อไป ฉันจะปิดท้ายด้วยการเชิญชวนทุกคนให้เริ่มลงมือทำ ด้วยวิธีง่ายๆที่จะช่วยให้สวนใจของคุณเบ่งบาน และแชร์พลังใจให้ทุกคนรู้ว่า คุณเกิดมาเพื่อสร้างปาฏิหาริย์ ตามฉันมาดูกันค่ะ ทุกคนคะ ถึงตอนปิดท้ายเรื่องราวของฉันแล้ว จากวันที่สวนผลไม้แห้งแล้ง ใจหนักอึ้ง วันนี้ฉันมีสวนที่เขียวชอุ่ม และใจที่เบ่งบาน ทั้งหมดนี้เพราะกฎทองธรรม ฉันอยากชวนคุณเริ่มต้นวันนี้ เพื่อให้สวนใจของคุณออกผลหวานฉ่ำ ตามฉันมาเลยค่ะ กฎทองคำเปลี่ยนชีวิตวัยเกษียณของฉัน จากคนที่เคยกลัวล้มเหลว กลายเป็นคนที่ตื่นเต้นกับทุกวัน มันไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นวิธีคิดและการลงมือทำ ฉันอยากให้คุณลอง เริ่มจากสิ่งง่ายๆทุกเช้า ยืนหน้ากระจก บอกตัวเองว่า ฉันสมควรมีชีวิตที่สุขและสมบูรณ์ ลองพูดดังๆ คุณจะรู้สึกถึงพลังที่เริ่มก่อตัว ต่อมา หยิบสมุดมา เขียนเป้าหมายที่อยากทำให้สำเร็จ อาจจะเป็น ฉันจะมีสุขภาพดี หรือ ฉันจะมีเงินเก็บ เขียนเหมือนวาดฝัน แล้วลงมือทำทีละก้าว เช่น เดินออกกำลังกายวันละ10 นาที หรือเก็บเงินวันละ10 บาท ทุกก้าวเล็กๆ คือเมล็ดพันธุ์ที่คุณหว่าน ลองนึกภาพสิ่งที่อยากได้ในใจทุกคืน เห็นตัวเองยิ้มในชีวิตที่ฝัน เช่น เห็นตัวเองมีสวนเล็กๆ หรือหัวเราะกับครอบครัว การนึกภาพเหมือนรดน้ำเมล็ดในใจ มันจะช่วยให้คุณตื่นมาด้วยพลัง ลองทำดูนะคะ มันเหมือนจุดไฟให้ความฝัน ฉันอยากให้คุณรู้ว่า ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ชีวิตยังมีโอกาสรออยู่ ฉันเริ่มเปลี่ยนในวัย60 กว่า และมันไม่สายเกินไป ป้าสมจิตเคยบอกว่า ใจของเธอคือสวน ดูแลมันดีๆ มันจะออกผลตลอดไป
คำนั้นยังอยู่ในใจฉัน และฉันอยากส่งต่อให้คุณ ทุกคนมีพลังในการสร้างปาฏิหาริย์ ถ้าคุณรู้สึกได้แรงบันดาลใจจากเรื่องของฉัน ลองเริ่มวันนี้เลย พูดคำยืนยัน เขียนเป้าหมาย นึกภาพฝัน และลงมือทำ ถ้าคุณอยากสนับสนุนสวนของฉัน หรือแชร์พลังใจ กดลิงก์ Buy Me a Coffee ในคำอธิบายคลิปค่ะ กดไลค์ แชร์ และติดตามเพื่อพลังใจทุกสัปดาห์ ฉันเชื่อว่าคุณจะทำให้สวนใจของคุณเบ่งบาน แล้วเจอกันในเรื่องราวต่อไปค่ะ